นี่ครับทุกคนครับรู้สึกเป็นที่ทั้งแรกก็อยู่จากหน้าพระไทย พร้อมนะครับพร้อมไหมพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเราได้เพื่อ3 นาทีนะครับ3 นาทีไม่มีการเปลี่ยนข้างยืนท่าเดิมครับเอาละครับกับผู้แรงมามีไปตรงนี้โอ้โหเต็มที่เต็มเลยเอาละยังไงโอ้ยวันนี้ปีใหม่ยังไงปีใหม่ยังไงครับปีใหม่ยังไงเราตักบาตรทำบุญนี่มาขาดได้เลยโอ้โหปีใหม่ครับปีใหม่ทีเดียวโอ้โหพลาครับปู่พลาเตะครับแม่โอ้โหแม่น้องพลาเตะเมื่อกี้อยากจะเอาลูกบอลมาเลียเลยทีเดียวสุดยอดมากๆครับเป็นพระพลาแต่ก็อยากเลียลูกบอลมาที่ป้ายครับป้ายโอ้โหมาที่อะไรเทียมาที่ป้ายแดงไปเอาละครับเอาแล้วโอ้โหใส่หน้าเซฟลูกนี้สวยมากเอาเลยยังไงครับเอาละครับมาที่ยังไงกันยิงโอ้โหเอายิงมาที่ปีใหม่ยังไงปีใหม่เลี้ยงลูกปีใหม่ส่งลูกไปเรียนปีใหม่ไปรับลูกอันเด็ดเป็นทีฟุตบอลนะครับรางวัลใหญ่ก็คือได้เป็นบอลเทียมเป็นบาวน้องก็จะห้ามใช้ปืนนะที่พลาดไม่ได้นะครับเอาละครับปีใหม่เคลียร์ให้คุณต้นยังปีใหม่เคลียร์อยู่อันนี้คุณต้นครับคุณต้นยังไงเดี๋ยวบอลนะครับมาที่คุณกิษณาปีใหม่ลูกนี้ปีใหม่